ยุงเกาะที่แขนของคุณปล่อยสารเคมีเข้าไปในผิวหนังของคุณและเริ่มต้นดูดเลือดคุณแทบจะไม่รู้เลยว่ามียุงมาเกาะหากตุ่มสีแดงไม่ปรากฏขึ้นพร้อมกับอาการคันที่ตามมาตุ่มนั้นแม้จะน่ารำคาญแต่เป็นสัญญาณสำคัญที่บ่งบอกว่าคุณกำลังได้รับการป้องกันจากระบบภูมิคุ้มกันซึ่งเป็นระบบรักษาความปลอดภัยสำคัญที่ป้องกันการติดเชื้อความเจ็บป่วยและโรคต่างๆระบบนี้เป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ของเซลล์เนื้อเยื่อและอวัยวะที่ประสานงานกับระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ป้องกันการคุกคามต่อสุขภาพของคุณหากไม่มีระบบนี้คุณจะเสี่ยงรับเชื้อแบคทีเรียไวรัสและพิษต่างๆนับล้านที่อาจทำให้เหตุการณ์เล็กๆอย่างกระดาษบาดมือหรือหวัดตามฤดูกาลเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ระบบภูมิคุ้มกันอาศัยเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ทำหน้าที่ป้องกันจำนวนนับล้านเซลล์หรือที่มีชื่อว่าลิวโคไซต์ที่กำเนิดขึ้นจากไขกระดูกของเราเซลล์เหล่านี้ย้ายเข้าไปในกระแสเลือดและระบบน้ำเหลืองซึ่งเป็นเครือข่ายของระบบเส้นเลือดที่ช่วยขจัดพิษและของเสียในร่างกายของเราเต็มไปด้วยเซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งมีอยู่ 4,000 ถึง 11,000 เซลล์ในเลือดทุก1ไมโครลิตรเมื่อเซลล์เม็ดเลือดขาวเคลื่อนไปจะทำงานเหมือนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคอยตรวจจับเลือดเนื้อเยื่อและอวัยวะเพื่อหาสัญญาณที่ต้องสงสัยเสมอระบบนี้อาศัยสัญญาณที่มีชื่อว่าแอนติเจนหรือสารก่อภูมิต้านทานเป็นหลักโมเลกุลเหล่านี้ติดอยู่ตามพื้นผิวของเชื้อโรคและสารแปลกปลอมอื่นๆที่ทำให้มองเห็นว่ามีผู้บุกรุกทันทีที่เซลล์เม็ดเลือดขาวตรวจจับสิ่งแปลกปลอมได้ระบบคุ้มกันของร่างกายจะใช้เวลาไม่กี่นาทีในการตอบสนองเพื่อขจัดออกไปการคุกคามต่อร่างกายมีความแตกต่างกันดังนั้นการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันจึงต้องปรับให้เท่าทันคือต้องอาศัยเซลล์เม็ดเลือดขาวประเภทต่างๆจำนวนมากเพื่อจัดการกับการคุกคามด้วยวิธีต่างๆแม้จะมีความหลากหลายนี้เราจำแนกเซลล์เม็ดเลือดขาวออกมาได้เป็น2กลุ่มหลักซึ่งประสานการโจมตีแบบ2ด้านพร้อมกันกลุ่มแรกคือฟาโกไซต์ที่จะกระตุ้นการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันโดยการส่งแมคโครฟาจและเซลล์เดนไดรต์เข้าไปในเลือดเมื่อระบบเหล่านี้หมุนเวียนก็จะทำลายเซลล์แปลกปลอมที่พบเจออย่างง่ายๆโดยการกินเซลล์เหล่านั้นเสียซึ่งทำให้ฟาโกไซต์จำแนกแอนติเจนบนผู้บุกรุกที่เพิ่งกินเข้าไปและถ่ายทอดข้อมูลนี้ไปยังกลุ่มเซลล์หลักที่2ที่ควบคุมหน้าที่ป้องกันซึ่งก็คือเซลล์เม็ดเลือดขาวกลุ่มของเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีชื่อว่า T เซลล์จะตามหาเซลล์ของร่างกายที่ติดเชื้อและฆ่าเซลล์เหล่านั้นอย่างรวดเร็วในขณะที่ B เซลล์และผู้ช่วย T เซลล์จะใช้ข้อมูลที่รวบรวมจากแอนติเจนเฉพาะเพื่อเริ่มต้นสร้างโปรตีนพิเศษที่เรียกว่าแอนติบอดีนี่คือจุดสำคัญที่สุดคือแอนติเจนแต่ละตัวมีแอนติบอดีที่ตรงกันเฉพาะตัวที่สามารถจับคู่กันเหมือนแม่กุญแจและลูกกุญแจและทำลายเซลล์ที่มาบุกรุกB เซลล์ผลิตสิ่งเหล่านี้ได้จำนวนนับล้านซึ่งจากนั้นหมุนเวียนเข้าไปในร่างกายและทำลายผู้บุกรุกจนกระทั่งการคุกคามที่แย่ที่สุดสงบลงในขณะที่เกิดเหตุการณ์นี้จะมีอาการที่คุ้นเคยเช่นอุณหภูมิในร่างกายสูงและอาการบวมแท้จริงแล้วเป็นกระบวนการที่ออกแบบมาเพื่อช่วยการตอบสนองของระบบภูมิคุ้มกันร่างกายที่อุ่นขึ้นทำให้แบคทีเรียและไวรัสแพร่พันธุ์และแพร่กระจายได้ยากขึ้นเพราะเชื้อเหล่านี้มีความไวต่ออุณหภูมิและเมื่อเซลล์ของร่างกายถูกทำลายจะปล่อยสารเคมีที่ทำให้ของเหลวไหลเข้าไปในเนื้อเยื่อรอบข้างทำให้เกิดอาการบวมซึ่งยังดึงดูดฟาโกไซต์ซึ่งกินผู้บุกรุกและเซลล์ที่ถูกทำลายโดยทั่วไปการตอบสนองของภูมิคุ้มกันจะทำลายการคุกคามภายในไม่กี่วันซึ่งไม่ได้ช่วยให้คุณหายจากอาการป่วยนั่นไม่ใช่วัตถุประสงค์ที่แท้จริงงานที่แท้จริงคือการหยุดการคุกคามในร่างกายของคุณไม่ให้เพิ่มสู่ระดับที่อันตรายและจากการตรวจตราอย่างต่อเนื่องเมื่อเวลาผ่านไประบบภูมิคุ้มกันจะสร้างประโยชน์อีกอย่างให้คือจะช่วยพัฒนาระบบภูมิคุ้มกันในระยะยาวเมื่อ B เซลล์และ T เซลล์จำแนกแอนติเจนได้แล้วก็จะใช้ข้อมูลนั้นเพื่อรู้จำผู้บุกรุกในอนาคตดังนั้นเมื่อมีการคุกคามเกิดขึ้นอีกครั้งเซลล์จะสั่งงานแอนติบอดีที่ถูกต้องให้จัดการกับปัญหาอย่างรวดเร็วก่อนที่จะส่งผลกระทบต่อเซลล์อื่นๆมากขึ้นนั่นคือวิธีที่คุณสามารถพัฒนาระบบภูมิคุ้มกันต่อโรคบางชนิดเช่นอีสุกอีใสทั้งนี้ก็อาจไม่เป็นไปด้วยดีเสมอบางคนก็มีโรคแพ้ภูมิตนเองซึ่งกระตุ้นให้ระบบภูมิคุ้มกันต่อสู้กับเซลล์ที่มีสุขภาพดีของตนเองไม่มีใครทราบว่าอะไรทำให้เกิดเช่นนั้นแต่ความผิดปกติเหล่านี้บ่อนทำลายระบบภูมิคุ้มกันในหลากหลายระดับและเป็นต้นเหตุของปัญหาอย่างเช่นภาวะข้ออักเสบโรคเบาหวานชนิดที่1และโรคปลอกประสาทเสื่อมแข็งอย่างไรก็ตามสำหรับคนส่วนใหญ่ระบบภูมิคุ้มกันที่มีสุขภาพดีจะต่อสู้กับโรคหวัดประมาณ300ชนิดและการติดเชื้อที่อาจเกิดขึ้นอื่นๆซึ่งนับจำนวนไม่ได้ในช่วงเวลาตลอดชีวิตหากปราศจากระบบภูมิคุ้มกันแล้วการคุกคามเหล่านี้อาจเพิ่มขึ้นจนเกิดอันตรายมากขึ้นได้ดังนั้นต่อไปถ้าคุณเป็นหวัดหรือเกาบริเวณที่ถูกยุงกัดให้นึกถึงระบบภูมิคุ้มกันที่ช่วยชีวิตเรา
คุณเคยรู้สึกว่ายังไม่รู้จักร่างกายของตัวเองมากพอหรือไม่ สมัครเป็นสมาชิกช่องนี้เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับทุกสิ่ง นับตั้งแต่ศีรษะล้านไปจนถึงการเติบโตของกล้ามเนื้อ และทำไมเราจึงมีเส้นผมเป็นหย่อมๆเช่นนี้ คอยติดตามและใฝ่รู้อยู่เสมอ